สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับแคลอีกแล้วนะคะในนิทานไทย EP 6 วันนี้แคลจะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังค่ะ เรื่องเคราะห์ของตาจันไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ตาจันเป็นมหาดเล็กของโอรสพระราชามาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ แต่ไม่เคยได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับพระราชทานรางวัลเหมือนกับข้าราชบริพารคนอื่นๆ เพราะแกเป็นคนที่เรียกว่าทั้งซื่อทั้งโง่ถึงขั้นปัญญาทึบทำอะไรไม่ได้นอกจากคอยรับใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ตาจันยังสามารถรักษาเอาไว้ได้อย่างสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาที่รับราชการมาหลายสิบปีก็คือความซื่อสัตย์สุจริต เมื่อพระโอรสขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาองค์ต่อมาตาจันก็ยังคงทำหน้าที่มหาดเล็กคนสนิทเหมือนเช่นเดิม ทั้งที่เพื่อนรุ่นเดียวกันเลื่อนตำแหน่งใหญ่โตและมีฐานะร่ำรวยกันไปหมดแล้ว อยู่มาวันหนึ่งพระราชาองค์ใหม่เห็นตาจันหมอบเฝ้าในที่ออกว่าราชการเหมือนเช่นทุกวันโดยไม่เคยขาดหรือหนีหน้าที่พระองค์นึกสงสารว่าตาจันยังไม่ได้ดิบได้ดีมียศถาตำแหน่งหน้าที่การงานสูงเหมือนกับคนอื่นๆตอนแรกมีพระประสงค์จะมอบตำแหน่งขุนนางให้แต่เห็นว่าตาจันเป็นคนไม่ค่อยมีสติปัญญาหากกระทำหน้าที่บกพร่องจะเกิดโทษติดตัวแกเสียเปล่าๆจึงคิดจะพระราชทานแก้วแหวนเงินทองให้ตาจันแต่ก็หาความดีความชอบที่จะพระราชทานต่อหน้าขุนนางทั้งหลายไม่ได้สักคราวันหนึ่งทรงคิดอุบายแยบยลได้รีบสั่งคนครัวให้นำแตงโมทั้งผลมาถวายพระราชาอุตส่าห์ลงแรงขูดเนื้อแตงโมออกด้วยพระองค์เองแล้วเอาแก้วแหวนเงินทองใส่ลงไปทั้งนี้เพราะต้องการจะให้เป็นความลับครั้นแล้วจึงเรียกตาจันเข้าเฝ้าพร้อมพระราชทานแตงโมผลนั้นให้ตาจันอุ้มแตงโมเดินกลับบ้านด้วยความดีใจโดยไม่ได้เฉลียวใจเลยว่ามันมีน้ำหนักผิดปกติหรือมีรอยผ่ารอยฝานตรงไหนบ้างพอเดินผ่านประตูวังเห็นทหารยามยืนสลือตาจันเลยถามด้วยความเมตตาได้ความว่าโดนทำโทษให้ยืนเวรตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนและยังไม่ได้กินอะไรเลยตาจันสงสารยกแตงโมทั้งผลให้ทหารยามกินเพื่อประทังความหิวพอถึงเวลาเข้าเฝ้าพระราชาตรัสถามเรื่องแตงโมที่พระราชทานให้ตาจันก็ทูลว่าเห็นทหารยามหิวจึงให้แตงโมไปกินพระราชาได้ฟังเรื่องราวแล้วก็นึกสังเวชในดวงชะตาของตาจันเพราะขนาดมีแก้วแหวนเงินทองอยู่ในมือยังเอาไปยกให้คนอื่นเขาวันต่อมาพระราชานำแตงโมมาอีกผลหนึ่งคว้านเนื้อออกเพียงครึ่งเดียวแล้วเอาทองใส่ไว้แล้วเรียกตาจันเข้ามารับพระราชทานโดยสั่งกำชับว่าต้องเอาไปกินเองให้ได้หากมีใครขอก็จงแบ่งให้เขาไปแค่ครึ่งเดียวตาจันถือแตงโมเดินมาถึงประตูวังพบทหารคนเดิมซึ่งรู้ว่าในผลบรรจุของมีค่าก็แกล้งทำหน้าซีดเซียวบอกว่าโดนทำโทษให้เข้าเวรตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้กินอะไรเหมือนคราวก่อนตาจันนึกสงสารแต่จะให้แตงโมทั้งลูกก็ไม่ได้เพราะพระราชากำชับไว้แจงขอยืมมีดทหารยามมาผ่าแบ่งครึ่งตอนแรกทหารยามทำท่าบ่ายเบี่ยงเพราะเกรงตาจันจะผ่าเจอของมีค่าที่บรรจุภายในผลแตงโมแต่ตาจันเอามีดมาผ่าแบ่งพอเป็นพิธีเท่านั้นคือตัดเอาเนื้อแตงโมไปนิดหน่อยและไม่รู้ว่าเป็นเพราะดวงจู๋หรืออย่างไรทำให้ตาจันผ่าทางด้านที่เป็นเนื้อแตงโมล้วนๆเพื่อเอาไปกินที่บ้านเป็นอันว่าทหารยามได้ส่วนที่บรรจุของมีค่าอีกตามเคยรุ่งเช้าเมื่อเข้าเฝ้าและทูลให้พระราชาทรงทราบพระองค์ได้ดำริในใจว่าตาจันดูท่าจะไม่มีโอกาสร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขาแน่เพราะขนาดพระราชทานเงินทองของมีค่าให้ถึง2 ครั้ง 2 คราก็ยังไม่ได้รับนับแต่นั้นมาพระองค์จึงไม่ได้พระราชทานอะไรให้ตาจันเป็นการพิเศษอีกเลยครั้นเมื่อพระราชาเสด็จสวรรคตพระราชบุตรขึ้นสืบราชสมบัติแทนตาจันเห็นว่าขืนรับราชการต่อไปคงไม่มีวันได้ดิบได้ดีอะไรขึ้นมาจึงทูลลาออกจากราชการ
แล้วรวบรวมข้าวของกลับไปทำนาอยู่ที่บ้านนอกโดยนำเงินที่มีอยู่เพียงน้อยนิดไปซื้อวัวแก่ๆมาได้ตัวหนึ่งแต่ไม่พอใช้สำหรับไถนาเลยไปขอยืมวัวหนุ่มจากเพื่อนบ้านมาช่วยวัวของแกอีกตัวหนึ่งซึ่งเจ้าของวัวเห็นว่าตาจันเป็นคนซื่อตรงและน่าสงสารก็ยอมให้ยืมแต่โดยดีตาจันได้วัวมาก็จัดแจงไถนาอยู่จนมืดค่ำจึงนำวัวไปคืนแต่เมื่อเห็นเจ้าของวัวกำลังกินข้าวเกิดความเกรงใจจัดแจงผูกวัวเอาไว้กับเสานอกชานเรือนริมบันไดให้ผู้เป็นเจ้าของเห็นครั้นเมื่อกินข้าวเสร็จเจ้าของวัวลงมาจากเรือนหมายจะจูงไปไว้ในคอกปรากฏว่าวัวถูกขโมยไปด้วยความเสียดายเจ้าของวัวได้นำความไปแจ้งกำนันว่าตาจันมาขอยืมวัวไปแล้วไม่ยอมเอามาคืนรุ่งเช้ากำนันจึงไปจับตาจันเพื่อนำตัวไปส่งเมืองหลวงให้ทางการสอบสวนตัดสินคดีระหว่างทางตาจันเดินผ่านบ้านคนรู้จักซึ่งเคยรับราชการมาด้วยกันเกิดหิวข้าวได้ขออนุญาตกำนันแวะเข้าไปขอข้าวกินบังเอิญเพื่อนของตาจันไปธุระอยู่แต่ผู้เป็นภรรยาซึ่งกำลังมีครรภ์แก่ด้วยความสงสารนางได้เอาเก้าอี้มาวางแล้วปีนขึ้นไปหยิบปลาเค็มหมายจะนำมาทอดให้ตาจันกินกับข้าวบังเอิญเก้าอี้ตัวนั้นขาหักนางจึงเสียหลักหกล้มจนแท้งลูกผู้เป็นสามีกลับมาเห็นเหตุการณ์พอดีก็โกรธตาจันขอตามกำนันไปเป็นโจทก์ฟ้องด้วยตาจันเห็นว่าอยู่ดีๆโดนเข้าอีกข้อหาหนึ่งเหมือนผีซ้ำด้ามพลอยก็นึกเสียใจคิดจะฆ่าตัวตายให้รู้แล้วรู้รอดพอเดินผ่านหน้าผาได้ออกอุบายขอไปถ่ายของเสียกำนันเห็นว่าตาจันเป็นคนซื่อตรงคงจะไม่หลบหนีก็อนุญาตตาจันเดินไปริมหน้าผาแล้วก็โดดลงไปหมายฆ่าตัวตายแต่ปรากฏว่าร่างของแกกลับตกไปทับชายตัดฟืนคอหักตายส่วนตาจันไม่เป็นอะไรลูกชายคนตัดฟืนขอตามกำนันไปด้วยเพื่อเป็นโจทก์ฟ้องตาจันที่ทำให้พ่อของตนเองต้องตายระหว่างทางบรรดาญาติและหญิงมีครรภ์และชายตัดฟืนพร้อมทั้งเจ้าของวัวทราบเรื่องต่างขอติดตามไปฟังการตัดสินจนกลายเป็นขบวนยาวเหยียดผ่านบ้านไหนเมืองไหนชาวบ้านต่างแตกตื่นพากันมาสอบถามเมื่อทราบความจริงทุกคนรู้สึกสงสารจึงนำข้าวปลาอาหารและผลไม้มาให้ตาจันจนมาถึงเมืองหลวงในเวลาพลบค่ำบังเอิญเวลานั้นม้าพระที่นั่งตัวโปรดของพระราชาองค์ใหม่หลุดออกจากคอกพวกพนักงานอัศวราชที่ไล่ติดตามมาเห็นตาจันก็จำได้รีบตะโกนให้ช่วยจับตาจันคว้าก้อนอิฐได้ก็ขว้างขู่ไปหมายจะให้ม้าตกใจวัววิ่งกลับไปเข้าคอกแต่เคราะห์ของตาจันช่างร้ายเหลือเกินเพราะอิฐก้อนนั้นไปถูกลูกตาม้าอย่างแรงจนม้าทรงถึงกับสลบพวกอัศวราชเกรงกลัวความผิดจึงร่วมเป็นโจทก์ฟ้องพระราชาว่าตาจันเป็นผู้ทำร้ายม้าทรงเจอเข้าแบบนี้ตาจันก็ถึงหมดเรี่ยวหมดแรงเดินรั้งท้ายอยู่ข้างหลังซึ่งขณะนั้นเป็นเวลามืดมากแล้วพลันก็มีชีปะขาวชราคนหนึ่งปรากฏกายให้ตาจันเห็นพร้อมกับบอกว่าอยากจะฝากถามปริศนาพระราชาองค์ใหม่ที่เพิ่งขึ้นครองราชย์เรื่องหนึ่งในตอนตัดสินคดีซึ่งตาจันก็รับปากชีปะขาวจึงบอกปริศนาโดยชี้ให้ดูจอมปลวกที่ขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วบอกว่าในจอมปลวกนั้นมีพญานาคอาศัยอยู่ตัวหนึ่งซึ่งมีลำตัวใหญ่คับโพรงเลยทีเดียวเวลาไปหาอาหารพญานาคตัวนี้เลื้อยออกจากโพรงด้วยความเชื่องช้าอืดอาดแต่หลังจากกินอาหารอิ่มหนำสำราญดีแล้วกลับเลื้อยเข้าโพรงได้อย่างรวดเร็วอยากทราบว่าเป็นเพราะอะไรเมื่อออกตัดสินคดีพระราชาองค์ใหม่เห็นตาจันก็จำได้ว่าเป็นมหาดเล็กคนโปรดของพระบิดาและพระอัยกาครั้นพิจารณาความแล้วจึงตัดสินคดีวัวหายว่าเจ้าของวัวเลินเล่อไม่รีบนำวัวเข้าไปเก็บไว้ในคอกส่วนตาจันนำวัวไปคืนแต่ไม่บอกกล่าวกับเจ้าของให้เป็นกิจจลักษณะถือว่ามีความผิดเหมือนกันจึงให้ตาจันชดเชยค่าวัวแก่เจ้าของไปกึ่งหนึ่งส่วนคดีหญิงมีครรภ์แท้งบุตรนั้นตาจันไม่มีเจตนาทำร้ายให้ยกฟ้องสำหรับคดีชายตัดฟืนตาจันไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำให้ผู้อื่นตายโดยประมาทควรให้เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในพิธีศพ
คดีม้าทรง พระองค์เห็นว่าตาจันทำไปด้วยความหวังดี ไม่มีเจตนาทำร้าย ตรัสยกโทษให้ และเนื่องจากตาจันเป็นมหาดเล็กคนโปรดของพระราชบิดาและพระอัยกา พระราชาจึงยินดี ออกเงินค่าปรับแทนตาจันทั้งหมด พร้อมมอบเงินอีกส่วนหนึ่งเป็นค่าทำขวัญให้แก่สามีหญิงมีครรภ์และลูกชายคนตัดฟืน หลังจากเสร็จสิ้นคดีแล้วตาจันนึกถึงปริศนาของพญานาคได้จึงทูลถาม พระราชาตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่งก็เฉลยว่า ในจอมปลวกนั้นมีทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองซ่อนอยู่มากมาย พญานาคเป็นห่วงทรัพย์ของตน เวลาออกไปหาอาหารทำให้เลื้อยออกอย่างช้าๆลีๆลอๆเกรงจะมีคนมาขโมยไป แต่พอเวลากลับพญานาคเลื้อยเข้าโพรงได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากจะรีบกลับไปเฝ้าทรัพย์สมบัติของตน ให้ตาจันไปขุดที่จอมปลวกนั้นดูเถิด เมื่อตาจันไปขุดจอมปลวกดูก็พบแก้วแหวนเงินทองจำนวนมากมายทำให้กลายเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาทันที ตาจันได้แบ่งสมบัติทั้งหมดที่ขุดได้ให้แก่เพื่อนบ้าน และบริจาคช่วยเหลือผู้คนทั่วไปโดยทั่วหน้ากัน นับตั้งแต่นั้นมา ชีวิตของตาจันก็มีแต่ความสุขความเจริญตลอดมา ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นิทานก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนิทานเล่าเรื่องของแคลร์รบกวนกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆ ได้ตลอดนะคะ แคลร์ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ เรื่องน่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ